สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกูน Awakening นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นตารางนะครับผมการรีวิวตัวละครทาทาระอีสเตอร์นะครับก็คือตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะของแท็กอาเกรินะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับเมน RO นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวมันเนี่ยสามารถยืนหลังได้นะครับผมแล้วก็นากิเนี่ย CP มันน้อยแล้วนะครับผม ตัวมันยืนหลังได้ CP น้อยแล้ว แล้วก็2มันเป็นตัวที่สามารถทำให้ RO เนี่ยมีโอกาสชนะอันเทคุมากขึ้นแบบมากๆแบบเห็นผลเลยนะครับผมถ้า RO ได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะอันเทคุเนี่ยสูงมากนะครับจากเดิมเนี่ยต่อให้ RO เปิดก่อนเนี่ยแต่โอกาสชนะอันเทก็ค่อนข้างต่ำนะครับผมแต่พอการมาของทาทาระอีสเตอร์เนี่ยมันช่วยตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเรามาเริ่มกันที่บอลก่อนเลยนะครับผมบอลเนี่ยมีผลในสถานะตัวสำรองก็คือยืนหลังก็มีผลเหมือนกันนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจำนวนช่องการกระทำของพันธมิตรเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า3ก็คือคล้ายๆฮิเดะเลยนะครับผมจะทำให้เมื่อเพื่อนตายลงไปเนี่ยการ์ดจะไม่ลดลงต่ำกว่า3นะครับผมเมื่อพันธมิตรอาโอกิริสร้างความเสียหายด้วยสกิลไม่แอคทีฟนะครับอัตราคริจะเพิ่มขึ้น 13%แล้วก็ความเสียหายคริจะเพิ่ม 8%ก็คือง่ายๆคือตัวทาทาระเนี่ยจะทำให้ตัวของ Passive Skill แรงขึ้นนะครับผมมันจะเป็นการทำให้ตัวของอายาโตะมืดเนี่ยเก่งมากๆนะครับต่อมาเรามาดูที่เอฟเฟกของการ์ดกันนะครับผมเอฟเฟกการ์ดเนี่ยก็คือตีหมู่นะครับผมบูชายันเลือดขั้นสูงนะครับ320%บูชายันเลือดขั้นสูงก็คือเพิ่มอัตราคริคูณ3นะครับพลังโจมตี20%แล้วก็เฟื้นฟู HP ให้เพื่อนด้วยนะครับผม15%ของดาเมจที่ทำได้ก็คือมีฮีลให้เพื่อนด้วยนั่นแหละนะครับต่อไปจะเป็นสกิลแพสซีฟนะครับผมเริ่มที่0 ดาวนะก็คือยืนข้างหลังได้เหมือนกันนะครับผมเอฟเฟกเนี่ยบอกก่อนว่ายืนข้างหลังได้หมดเลยนะครับก็คือเป็นตัวยืนหลังได้100%เลยแล้วก็สามารถเอามายืนข้างหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับผมมาเริ่มที่0 ดาวนะครับก็คือเมื่อเริ่มเทิร์นของเราเนี่ยพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับจะได้งานเลี้ยงเลือด1อันสูงสุด3ชั้นก็คือ3เทิร์นนะครับผมแล้วก็ลบดีบัฟแบบสุ่มด้วย1อย่างนะครับเมื่อเข้าสนามจากสถานะตัวสำรองนะครับหรือก่อนตายเนี่ยก็คือก่อนตายก็ตัวสำรองก็คือเรายืนข้างหลังเนาะแล้วก็ลงมาบนฟิลเหมือนอาริมะก็จะมีทำดาเมจนะครับหรือว่าก่อนที่ทาราจะตายก็จะมีทำดาเมจอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับจะสร้างความเสียหายบูชายันเลือด 220%ให้แก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็เพิ่มวีค2เม็ดเลยคือตัวมันเนี่ยแจกวีคง่ายเนาะถ้ามันตายหรือถ้ามันลงมาจากข้างหลังนะครับผมซึ่งบูชายันเลือดก็เหมือนตัวสกิลแอคทีฟนะครับผมแต่ว่างานเลี้ยงเลือดที่แจกให้เพื่อนที่พลังโจมตีสูงสุดเนี่ยก็คืออัตราคี15%แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผม12%ต่อไปเอฟเฟกต์1 ดาวนะครับพันธมิตรอากิริเนี่ยได้รับเบสสแตท20%นะครับสูงมากนะครับเบสสแตทถึงมันจะเป็นเบสสแตทแต่ว่ามันการบวก20%เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับปกติเนี่ยตัวใหม่ๆจะบวกที่ประมาณ16%นะครับผมแต่ว่าตัวนี้บวกถึง20%เลยแล้วก็ค่าสเตตัสเนี่ยที่เกี่ยวกับพลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น8%ก็คือตัว RO เนี่ยแรงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อมีศัตรูตายนะครับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่ม12%สูงสุด3ครั้งก็คือ36เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามคิวไว้ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพื่อนเนี่ยจะแรงมากนะแล้วก็เพิ่ม1วีคเนี่ยให้ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับเมื่อพันธมิตรตายก็คือตอนแรกเลยก็ก้อนแรกคือเพิ่มเบสสแตทแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีความสามารถด้านการโจมตีใช้คำนี้แล้วกันเนาะความสามารถการโจมตีแล้วก็ถ้าเมื่อมีศัตรูตายเพื่อนจะทำดาเมจเพิ่มเติมแล้วก็มีแปะวีคให้ศัตรูด้วยแล้วก็ถ้าเมื่อพันธมิตรตายนะครับผมศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะโดนลดค่าเบสสแตท12%ซึ่งเยอะมากนะครับผม2เทิร์นด้วยสูงสุดได้3ครั้งก็คือยิ่งเพื่อนตายครบ3ตัวเนาะก็จะลดเบสสแตทไป36%นะครับแล้วก็ล้างวีคให้เพื่อนด้วยครับคือตัวมันเนี่ยเป็นซับแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ตัวของอาโอกิริเนี่ยสามารถกลับมาสู้อันเทได้ครับถ้าเราได้เปิดก่อนแต่ถ้าได้เปิดหลังเนี่ยก็ล่วงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะมันก็เยอะขึ้นนะครับจากเดิมที่โอกาสชนะแทบจะไม่มีเลยถ้าเราไปเจออันเทเนาะต่อไปจะเป็นเอฟเฟกต์3 ดาวนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มเทิร์นของศัตรูนะครับมันทำให้ RO จะได้รับโล่1เทิร์นนะครับ300%ของพลังโจมตีเริ่มต้นของตัวทาทาระเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ถ้าเป็นไปได้เนาะก็ควรใส่เป็นเซลล์พลังโจมตีนะครับผมเมื่อเริ่มเทิร์นของเรานะครับการโจมตีด้วยสกิลไม่แอคทีฟก็คือสกิลสกิลแพสซีฟนั่นแหละนะครับของพันธมิตร RO เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม250%นะครับของพลังโจมตีตัวทาทาระก็นั่นแหละครับทั้งโล่ทั้งดาเมจที่เพิ่มเติมเนี่ยมันตามพลังโจมตีของทาทาระเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ใส่เซลล์ที่เน้นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ศักยภาพเนี่ยก็ใส่สีแดงแล้วหรือไม่ก็ลุ้งนะครับเป็นหลักนะประมาณนี้ในส่วนของการอัพดาวนะครับมีถึง4สกิล
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอันแรกเลยก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับพันธมิตรทั้งหมดได้รับโล่ 5% ของ Max HP นะครับผมอันนี้อยู่ข้างหลังนะที่อยู่ข้างหลังที่มีผลจากข้างหลังนะครับอันนี้อันที่1อันนี้อันที่2นะครับผมทำให้คีย์ดาเมจฝ่ายเราไม่ระบุด้วยนะครับว่าเป็นแท็กไหนเพิ่มขึ้น 8% นะครับผมอันนี้อันหน้าอันที่3อันที่3อยู่นี่ครับพันธมิตร RO กิริได้รับอัตราฟื้นฟู 4% อันนี้อันที่4นะครับพันธมิตร RO กิริได้รับความเสียหายน้อยลง 4% นะครับผมมีถึง4อันนะครับผมที่ความสามารถจากด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าส่วนตัวเนาะใช้คำว่าส่วนตัวนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นเมน RO เนี่ยควรทำให้ปลดสกิลได้ครบทุกอัน4อันนะครับผมเพราะว่า1เลยคือ CP มันสูงมากนะครับถ้าดูชาร์จ CP เนาะถ้าดูตัวของชาร์จ CP เนี่ยCP มันอยู่อันดับ6นะครับแล้วก็ถ้านับเซลล์เนี่ย CP อยู่อันดับ9นะครับในขณะที่ตัวของนากินะครับผมนากิมันอยู่26นะครับแล้วก็อันนี้อยู่44นะครับถึงจะบอกว่ามันเอามาเล่นด้วยกันก็เถอะแต่ว่ามันมีกรณีที่วันหนึ่งนากิก็ต้องลงออกไปนึกออกไหมครับแล้วก็ต้องมูฟทัทระไปยืนหลังนะฮะส่วนตอนนี้เนี่ย CP มันสูงกว่าโนโรอีกนะครับสังเกตว่าตัวทัทระเนี่ยเราจะเล่นแทนในตำแหน่งโนโรเนาะโดยทีมที่เราเล่นนะครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปที่ทีมเนาะเดี๋ยวเราดูแท็กติกก่อนนะครับแท็กติกเราก็ใช้เป็นแท็กติกแดงปกติก็คือเป็นแท็กติกประจำสายเนาะแล้วก็ที่เหลือก็คือเน้นอึดแล้วก็มีตัดเลือดนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนทีมที่เราใช้นะครับผมทีมที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นทีมเมตา RO ปกติแต่ว่าเราจะเอาโนโรออกนะครับผมมาใช้ตัวของทัทระนะครับเราจะอวยอายาโตะ2ตัวนี้เต็มที่เลยเพราะเดิมทีอายาโตะเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดาเมจมันไม่พอเนาะถ้าเราเจออันเทแต่ว่าพอเราใช้ทัทระเนี่ยมันทำให้ตัว2ตัวนี้เนี่ยดาเมจมันแรงพอที่จะสู้วันเทได้นะครับผมโดยคอมเราจะเป็น3ซัพพอร์ตเนาะ3ซัพพอร์ตแล้วก็2ตัวดาเมจนะครับประมาณนี้มาตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเทสกับID ขององค์ชายนะครับผมว่าถ้าเราเจอ ID ที่เป็นอันเทแล้วบ้านค่อนข้างที่จะโตเนี่ยเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับแป๊บนึงนะเพื่อนเขาอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวขอจัดทีมเขาเล่นเป็นอันเทอยู่แล้วโอเคนะก็อันเทตอนนี้คือเขายังไม่ได้ย้ายไม่ย้ายของแล้วก็ไม่มีตัวห้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวห้อยแป๊บนึงนะครับโอเคครับเรียบร้อยพลังอยู่ที่160นะครับอันนี้คือฟูลทีมันเทนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ปั้นเอเซทุกตัวนะครับผมแต่ว่าก็เป็นไม่ดีบ้านโตครับเพราะฉะนั้นพลังพื้นฐานของตัวละครมันจะเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็เป็น RO นะครับเจอกับอันเทที่พลัง1.6นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นทีมเมตาด้วยนะครับเมตาเป๊ะๆเลยนะครับผมมาเราจะมาเทสกันว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะสู้ได้ไหมแล้วก็ถ้าเป็นตอนนี้สู้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะเทสจากการที่เรามีทัทระก่อนแล้วก็จะไม่มีทัทระให้เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นใน RTA เนาะเราเป็นจะคุมการกดการให้เหมือนกันนะครับก็คือเราจะใช้แค่ฮิเดะขั้น1นะครับฮิเดะขั้น1แล้วก็อายาโตะเขียวนะครับแล้วก็อายาโตะมืดนะครับผมตามนี้ดาเมจ 450,000อายาโตะ1 ล้านประมาณนี้เนาะอายาโตะจะแรงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็แพสซีฟของอายาโตะมืดเนี่ยคือแรงมาก4.9 ล้านครับแล้วก็แพสซีฟแต่ตัวแอคทีฟค่อนข้างแรงนะครับ6.3 ล้านแพสซีฟ4.9 ล้าน4.3มันจะค่อนข้างแรงมากนะผมบอกเลยว่าตัวของ RO ตอนนี้เนี่ยมันแรงมากแต่ว่าก็ต้องใช้คำว่าแต่ว่านะครับมันก็จะมีประเด็นอีกตรงที่ว่าอนาคตนะครับอย่างที่เรารู้กันคานิกิตัวใหม่จะมาเพราะฉะนั้นมันตบอันเทได้ไม่นานนะครับแต่ว่าก็มองว่ามันเป็นตัวที่ควรจะมีอยู่นะครับควรมีติด ID ไว้อย่างมากถ้าใครเป็นเมนRO นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาให้แลกไหมนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยเราอ้างอิงเซิร์ฟนอกเนาะก็คือเซิร์ฟของตัว Break the Chain เนี่ยตัวของทัทระเนี่ยมันเป็นตู้300สุ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอิงตามเซิร์ฟนอกเนี่ยมันไม่มีมาให้แลกเหรียญนะครับก็คือเราต้องใช้เหรียญแดงกับเหรียญเหลืองในการอัปเกรดเอาถ้าเราไม่ได้สุ่มนะครับแต่ของเราเนี่ยมันเป็นตู้200เพราะฉะนั้นเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะมาให้เราไหมครับผมอันนี้เรามาใช้โนโรนะครับ
เหมือนเดิมเนาะเราจะกดให้เหมือนเดิมเลยก็คืออย่างละขั้น1นะครับดาเมจเหลือ 300,000 ครับจาก 400,000 เหลือ 800,000 นะครับจากล้านกว่านะครับเห็นสังเกตว่าดาเมจเนี่ยมันหายค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนี่ยแพสซีฟเหลือ3.9 ล้านจากเดิม4 ล้านกว่านะครับอันนี้คือเราเอาลงก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าดาเมจที่เราหายไปเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราโชคดีตรงที่ว่าอายาโตะมืดเราไม่โดนหลุมดำถ้าอายาโตะมืดเราโดนหลุมดำเนี่ยเราจะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้มันมีเรื่องของความห่างพลังบ้านแต่ว่าดาเมจที่เห็นเนี่ยมันเห็นได้ชัดเนาะว่ามันดรอปไปค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่เป็นบ้านกลางด้วยนะครับดาเมจที่หายไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราไปตี RTA แล้วเดี๋ยวเราแวะมาตีกระต่ายก่อนปิดคลิปเนาะตี RTA ก่อนแล้วกันนะครับโดยทีมขอไปเดี๋ยวให้ดูทีมเนาะว่าทีมที่เราใช้เนี่ยเป็นทีมแบบไหนนะครับอันนี้เราเจอเมนันเทจริงๆนะแบบคนเล่นจริงๆเรามาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมทั้งที่อายาโตะมืดเราโดนถูกดำด้วยนะมาดูกันเราจะฝืนกดอายาโตะมืดไปเลยนะครับผมจะสังเกตว่าแพสซีฟของอายาโตะมืดเนี่ยมันแรงมากนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะอายาโตะมืดมีปัญหาเนาะว่าถ้าโดนหลุมดำเนี่ยดาเมจมันหายไปเยอะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าถ้าเราโดนหลุมดำเนี่ยดาเมจจะเป็นยังไงก็ 2,900 นะครับตีอันเท 2,900 เนี่ยซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมถึงเราจะฆ่าเขาไม่ได้สังเกตว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เห็นไหมแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราเลี่ยงที่จะไม่ใช้อายาโตะมืดนะครับแล้วเราใช้เป็นอายาโตะเขียว2ใบเนี่ยเราจะฆ่าเขาได้แน่นอนนะครับผมอันนี้คือเราทำให้เห็นแล้วนะแพ้ก็คือแพ้ไม่เป็นไรนะครับเราเห็นแล้วว่าตัวมันดาเมจเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะครับจากเมื่อก่อนแล้วเราก็ยืนได้ด้วยนะความอึดของทัทาระนะครับทีมมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าบัฟมาดีนะครับผมทัทาระนี่คือลงมาบัฟมาดีให้เพื่อนได้ดีมากแล้วก็สวนชนะด้วยนี่เห็นแล้วนะเราไม่มีการตัดคลิปไม่มีการใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเนาะเจอคนเดิมเดี๋ยวยอมแพ้เขานะเราชนะเมื่อกี้เราได้คลิปเขาแล้วเดี๋ยวพาไปดูทีมก่อนนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีผลในเรื่องของตัวจับมือด้วยนะครับผมดาเมจที่เพิ่มขึ้นมาความอึดที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัวจับมือเนี่ยเราใช้ครบจริงๆเนี่ยอันนี้เราใช้เป็นในนี่เนาะใช้เป็นเจครับเจมันยืนหลังได้นะครับผมเจก็คือเพิ่มของลดได้รับดาเมจลดลงนะครับผมแล้วก็เพิ่มแม็กซ์พีด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างดาเมจเพิ่มขึ้นด้วยนะนี่อันนี้ก็คือฟูลทีมของ RO นะครับส่วนตัวจับมือเนี่ยใครไม่มีก็ใช้ตัวที่ CP สูงก็ได้ครับแต่ถ้าใครมีก็แนะนำตามนี้นะครับตัวห้อยโตเนี่ยถ้าใครมีนะครับใครปั้นเนาะแนะนำว่าให้เป็นตัวจับมือตัวดาเมจนะครับผมเพราะว่าห้อยโตเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันบัฟแค่ตัวดาเมจนะครับผมที่มีการโจมตีสูงสุดของไฟเราดาเมจสกิลไว้ที่เพิ่มขึ้นนะครับนั่นแหละมันจริงๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเขียนอย่างนี้ก็คือเราสามารถห้อยตัวไหนก็ได้นะครับเน้นให้ตัวของอายาโตะมืดพลังโจมตีเยอะที่สุดซึ่งตอนนี้ก็เยอะที่สุดแล้วนะครับผมประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรามาอีกตาหนึ่งนะครับอีกสักตา2 ตาจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่สวยที่สุดก็คือ CCG นะครับ CCG นี่คือคาดว่าน่าจะต้องรอภาครีเข้ามาเท่านั้นเลยนะครับผมไม่งั้นนี่ก็คือคงเล่นลำบากว่าอันนี้เราเจอเมนอันเทอีกคนหนึ่งนะครับแล้วเราบกมือทาทาระนี่เราเอามายืนเฉยๆเลยนะครับเราแทบไม่ได้กดการ์ดเลยเนาะถ้าไม่จำเป็นนะครับผมนี่อย่าโตมือค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมขนาดเจออันเทดาเมจเข้าตั้งล้านหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคืออายาโตะมืดเนี่ยมันวีคตัวของโทกะฟ้าได้นะครับแล้วก็อายาโตะมืดเนี่ยขออภัยครับอายาโตะเขียวมันวีคโทกะฟ้าได้ส่วนอายาโตะมืดเนี่ยมันวีคโทกะแสงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเรามีตัวแก้ทางได้2ตัวการที่ผมบอกว่าRO ได้เปิดก่อนเนี่ยมันมีโอกาสชนะเยอะก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับเราวีคเขาได้ดาเมจเราแรงเราปีตัดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสชนะสูงแต่ว่าถ้าเจออันเทที่เขาลงมาแน่นๆนะครับมีใส่เซลล์กันวีคก็อาจจะโดนสวนกลับมาเหมือนกันแต่ว่า
ถ้าเราตัดกำลังตัวอีกฝ่ายได้ในระดับหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เราจะล่วงเนี่ยก็น้อยมากนะครับผมอันนี้เราเจอ CCG เนาะเดี๋ยวให้ดูว่า CCG นี่คือเราสู้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับดั้งเดิมก็ไม่มีปัญหาตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาผมพยายามกดการ์ดให้เป็นขั้นหนึ่งตลอดเวลาจะได้เห็นชัดๆประมาณนี้นะครับก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับใครเป็นเมน RO นี่คือจำเป็นมากๆนะครับส่วนตีกระต่ายเนาะตีกระต่ายเดี๋ยวเราตีให้ดูตาหนึ่งนะครับก็คือเป็นตี้ดั้งเดิมตี้เดิมก่อนตอนในคลิปของการสุ่มกาชาเลยผมไม่ได้เปลี่ยนตัวไหนออกเลยนะครับก็คือใช้ตี้นี้ยาโตะแสงเนี่ยเราใส่มาเพื่อที่จะทำดาเมจจากแพสซีฟให้มันแปะดีบัฟเยอะๆนะครับถ้าใครไม่มีแล้วก็เป็นอายาโตะเขียวหรือเจสันเขียวก็ได้นะครับวิธีการเล่นพยายามนับสแต็กเขาเรียกว่าอะไรนะนับสแต็กวีคของบอสให้มันแม่นๆนะครับมันจะได้ช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็เรามีพาสซีฟจากของอายาโตะมือเนาะเวลาเราใช้การ์ดของ RO เนี่ยมันจะแปะให้1วีคฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อันนี้ปุ๊บนะก็จะเหลือ2เม็ดเนาะก่อนจะวีคนะครับเราใช้ฮิเดะไปแล้วเราก็ใช้ตัวของทาทาระมันก็จะเต็มพอดีนะครับแล้วก็ตามด้วยอายาโตะมือเรากดตรงนี้เพื่อให้มันรวมกันวิธีการเล่นครับนับสแต็กตัวของทาทาระวันตีมันก็จะได้2สแต็กเนาะจากสีเขียว1แล้วก็จากอายาโตะมืด1ประมาณนี้ถ้านับสแต็กได้เนี่ยคะแนนค่อนข้างที่เยอะเนาะเพราะว่าเวลาบอสมันวีคเนี่ยมันจะได้ดีบัฟที่โดนดาเมจแรงต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับเหลือ1เม็ดเนาะ1เม็ดก็เหมือนเดิมครับอายาโตะแสงนะครับผมจริงๆนะต้องมีทาทาระ1ใบนะแต่ว่าเรายังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เป็นอายาโตะมืดแล้วก็อายาโตะมืดทาทาระเพิ่งจะมาอันนี้คือสแต็กเราไม่สวยแล้วไม่เป็นไรนะครับเนี่ยถ้าไปนี้เราเป็นทาทาระเนาะบอสจะได้สแต็กครบ3พอดีอันนี้เราสามารถใช้เทิร์นออกไปเนี่ยใช้ทาทาระตีได้เลยนะครับมันก็จะได้2สแต็กก็เหมือนเดิมนะครับฮิเดะนะครับแล้วก็ทาทาระทาทาระได้อีกใบหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้เนาะเราจะใช้เป็นตัวของอายาโตะนี่นะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับฮิเดะไม่ขึ้นเลยครับการไม่สวยเลยสังเกตว่ามันดาเมจให้เพื่อนแรงมากนะครับเล่นยังไงดีทาทาระ1ใบทาทาระอีก1ใบไม่สวยเลยฮะไม่เป็นไรครับรวมการ์ดไปฮิเดะเพิ่งจะมาพยายามทำวีให้มันครบเนาะมันจะได้แบบแรงมากๆนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าดีบัฟมันขึ้นเร็วมากถ้าวีครบเหมือนเดิมนะครับก็ฮิเดะนะครับไปแล้วก็โอ้โหทาทาระรวมการอย่างนี้อายาโตะมืดไปก่อนเลยครับแล้วก็ทาทาระแล้วก็อายาโตะมืดดีไปครับถามว่าทำไมใช้อายาโตะมืดเราต้องการให้วีคมันเต็มเนาะอายาโตะมืดตีวีคไปเต็มนะครับประมาณนี้นะครับผมวิธีการตีบอสพยายามนับสแต็กให้ได้ให้แม่นเนาะบอสกระต่ายเนี่ยถ้าสแต็กแม่นๆเนี่ยมัน
มันจะทำให้เราเก็บดีบัฟง่ายแล้วก็ดาเมจได้เยอะขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้คือการ์ดเราไม่สวยเลยนะก็ได้คะแนนอยู่ที่4 ล้าน 6เลยนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนตัวแล้วสรุปให้เลยแล้วกันก็คือตัวของทัทาระเนี่ยถ้าเป็นเมน RO นะครับจำเป็นต้องมีอย่างมากนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ย6 ดาวต้องได้แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับปลดสกิลช่วยเหลือข้างหลังให้หมดนะครับผมสกิลอัพดาวเนี่ยปลดให้หมด4 ช่องนะครับหรือถ้าใครไป 3S ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อใจไว้ว่าตัวมันเนี่ยไม่มีมาให้แลกนะครับเพราะถ้ามันไม่มีมาให้แลกแล้วคุณทำไม่สุดเนี่ยมีปัญหาแน่นอนในอนาคตต้องใช้เหรียญแดงกับเหรียญเหลืองนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัว RO เนี่ยมันไม่มีแผนว่าที่จะมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งตัวหน้าเนี่ยจะเป็นเอโตะเนาะซึ่งเอโตะเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับทีมขนาดนั้นคือเอโตะเนี่ยมันทำให้ทีมอึดขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ RO ต้องการเนี่ยในการสู้อันเทคูก็คือดาเมจนะครับผมเพราะความอึดเราเห็นแล้วเนาะว่ามันยืนได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันขาดคือดาเมจนะครับผมเลยมองว่าเอโตะเนี่ยถ้ามาแทนตัวของฮิเดะเนี่ยอายาโตะมืดจะไม่สามารถอัพแรงในใบที่3ได้นะครับเพราะว่าการ์ดมันจะขาดไปใบหนึ่งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นฮิเดะเนี่ยยังจำเป็นการที่จะเอามาแทนอายาโตะเขียวก็อาจจะได้แต่ว่าอายาโตะเขียวเนี่ยมีบัฟสแตทให้เพื่อนแล้วก็มีตัดเลือดให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็มีดาเมจด้วยแต่ว่าเอโตะมันไม่มีดาเมจเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นอาจจะเป็นฮิเดะแล้วเอโตะหรือว่าฮิเดะแล้วทัทาระแล้วก็ตามด้วยของอายาโตะมืดนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคุยกับวิวเนาะผมมองว่าเอโตะเนี่ยผมยังไม่เก็บสุดนะครับอาจจะทำแค่6 ดาวเพื่อเอาหนังสือพิมพ์มาอัพพรสวรรค์แต่ว่าอันอื่นเนี่ยผมปล่อยเบอร์นะครับเพราะว่าถ้ามันจะใช้จริงๆเนี่ยตัวนั้นเดี๋ยวค่อยทำทีหลังแต่ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยอย่างช่องบอสเบเดอร์เชนเนี่ยก็ให้ความสำคัญของทัทาระมากกว่าเอโตะนะครับเพราะว่าเขามองว่าทัทาระเนี่ยมันเป็นตัวพลิกเกมเนาะก็คือเกมเชนเจอร์เลยนะครับการมาของทัทาระเนี่ยมันเก่งกว่าแล้วก็ RO เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีตัวที่ต้องกดบัฟ2 ตัวยืนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมามันก็ต้องแทนฮิเดะแต่ถ้าไม่แทนฮิเดะมันก็จะกลายเป็นว่ามีตัวกดการ์ด2 ตัวข้างหน้ามันก็จะเปลืองสล็อตไปนะครับผมไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นถ้าหามส่วนตัวผมแล้วผมให้ความสำคัญของทัทารามากกว่าเอโตะแต่ถ้าใครอวยเอโตะอันนั้นก็แล้วแต่อีกเคสหนึ่งนะครับเพราะว่าต่อให้เอโตะมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถชนะคานิกิพันเทได้เราเลือกที่จะเก็บเพชรเก็บตั๋วไปสุ่มตัวอื่นดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถามผมทัทาระอัดสุดส่วนเอโตะก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็อาจจะทำแค่6 ดาวไม่ทำมากกว่านั้นนะครับเป็นการประหยัดไปในตัวเนาะเพราะว่าซีซั่น3จะมาแล้วเดี๋ยวมันมีตัวละครอีกเยอะที่เราจะต้องสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นอะไรเซฟได้เราก็จะเซฟเนาะโดยประมาณนี้แล้วกันก็คือทำให้ RO เนี่ยกลับมาเก่งนะครับผมทัทาระถึงอนาคตจะโดนอันเทตบอีกก็เถอะแต่ว่าการมาของมันเนี่ยทำให้ RO กลับมาเก่งขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ตัวมันสามารถแทนนากิได้ในอนาคตเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทัทาระนะครับก็สุ่มครับสุ่มโกงครับอยู่ในเกมที่โกงในตอนนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันส่วนคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการจัดสอนทีมแบบละเอียดของ RO แล้วก็ CCG นะครับก็ไปติดตามกันได้นะผมใครชอบก็รบกวนกดถูกใจกันนิดนึงนะครับกด subscribe ได้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ